ร้อยนะครับไม้แก่นขามไม้มงคลนะครับรับแกะไม้ถ้าจำนวนไม่มากก็แกะได้นะครับถ้าจำนวนมากก็ไม่มีเวลาแกะให้ครับขอแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ